อยู่กับผมดามซิ่งเดลเบิร์ดวันนี้จะพามาดูเสียงหวอที่ใช้กับรถกู้ชีพนะครับเสียงที่หนึ่งเลยก็คือเสียงนี้ครับสองถัดไปนะครับเสียงเด่นเลยก็คือในเสียงรถโรงพยาบาลนะครับเสียงแต่อันนี้ไฟนะครับนี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงจะพามาดูอีกทีนะครับสวัสดีครับ